สังคหวัตถุคือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งการสงเคราะห์ภิกขุทั้งหลายสังคหวัตถุ4ประการนี้มีอยู่4ประการเป็นอย่างไรคือทานการให้เปยวัชชะการพูดถ้อยคำอันเป็นที่รักอัตถจริยาการประพฤติประโยชน์สมานัตตาความมีตนเสมอกันภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลสังคหวัตถุ4ประการการให้ความเป็นผู้มีวาจาน่ารักความประพฤติประโยชน์ในโลกนี้ความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมอในธรรมนั้นๆตามสมควรธรรมเหล่านั้นแลเป็นเครื่องสงเคราะห์โลกประดุจสลักเพลาควบคุมรถที่แล่นไปอยู่ไว้ได้ฉะนั้นถ้าทำเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้ไม่พึงมีไซร้มารดาหรือบิดาไม่พึงได้ความนับถือหรือบูชาเพราะเหตุแห่งบุตรก็เพราะเหตุที่บัณฑิตพิจารณาเห็นธรรมเครื่องสงเคราะห์เหล่านี้ฉะนั้นพวกเขาจึงถึงความเป็นใหญ่และเป็นที่น่าสรรเสริญธรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้ภิกขุทั้งหลายธรรม3ประการนี้บัณฑิตได้บัญญัติไว้สัพพบุรุษได้บัญญัติไว้3ประการเป็นอย่างไรคือทานบรรพชามาตาปิตุอุปัฏฐานคือการบำรุงมารดาบิดาภิกขุทั้งหลายธรรม3ประการนี้แลบัณฑิตบัญญัติไว้สัพพบุรุษบัญญัติไว้ทานการไม่เบียดเบียนความสำรวมการฝึกตนการบำรุงมารดาและบิดาสัพพบุรุษบัญญัติไว้เหตุที่บัณฑิตเสพเป็นเหตุของสัพพบุรุษผู้เป็นคนดีเป็นพรหมจารีบุคคลผู้ที่เป็นอริยะสมบูรณ์ด้วยทัศนะย่อมถึงโลกอันเกษมลักษณะผู้มีศรัทธาเลื่อมใสภิกขุทั้งหลายพึงทราบบุคคลมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะ3ประการ3ประการเป็นอย่างไรคือเป็นผู้ใคร่ที่จะเห็นท่านผู้มีศีลเป็นผู้ใคร่ที่จะฟังธรรมมีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันภิกขุทั้งหลายพึงทราบว่าคนมีศรัทธาเลื่อมใสโดยฐานะ3ประการอย่างนี้แลบุคคลผู้ใคร่จะเห็นท่านผู้มีศีลปรารถนาจะฟังพระสัทธรรมกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินนั้นแลเรียกว่าผู้มีศรัทธาปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์คหบดีอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์อันเป็นเหตุให้ได้ยศและเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์4ประการเป็นอย่างไรคือเป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยจีวรเป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยบิณฑบาตเป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยเสนาสนะเป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยคิลานะปัจจยเภสัชบริขารคหบดีอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการเหล่านี้แลชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์อันเป็นเหตุให้ได้ยศและเป็นไปเพื่อสวรรค์บัณฑิตทั้งหลายบำรุงท่านผู้มีศีลผู้ดำเนินไปโดยชอบด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจยเภสัชบริขารชื่อว่าย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนเขาทำกรรมอันเจริญแล้วย่อมเข้าถึงฐานะคือสวรรค์การเกี่ยวข้องกันของนักบวชกับคฤหัสถ์ภิกขุทั้งหลายพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายผู้บำรุงเธอทั้งหลายด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจยเภสัชบริขาร
ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลายภิกขุทั้งหลายการที่เธอทั้งหลายแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นชื่อว่าเธอทั้งหลายก็เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ชนเหล่านั้นภิกขุทั้งหลายคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถอนกิเลสอันเปรียบเหมือนห้วงน้ำเพื่อจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบด้วยประการอย่างนี้หลักในการจัดสรรทรัพย์คหบดีอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่4 ประการ4 ประการเป็นอย่างไรคืออริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการเลี้ยงตนให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารท่านทั้งสองให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงบุตรภรรยาทาสและกรรมกรชายหญิงให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้องในการเลี้ยงมิตรอมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำบริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้องนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่งอันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลคหบดีข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการปิดกั้นอันตรายทั้งหลายทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจรหรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆนี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สองอันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลคหบดีข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรมในการกระทำพลีกรรม5 ประการคือยาติพลีสงเคราะห์ญาติอติถิพลีสงเคราะห์แขกปุพพเปตพลีสงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้วราชพลีช่วยชาติเทวตาพลีสงเคราะห์เทวดานี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สามอันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลคหบดีข้ออื่นยังมีอีกอริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรมในการตั้งไว้ซึ่งทักขินาอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมาผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะผู้ฝึกฝนทำความสงบทำความดับเย็นแก่ตนเองอันเป็นทักขินาที่มีผลเลิศในเบื้องบนเป็นฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่อันอริยสาวกนั้นถึงแล้วบรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลคหบดีอริยสาวกนั้นย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อเป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่4 ประการเหล่านี้คหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใดถึงความหมดสิ้นไปโดยเว้นจากกรรมในหน้าที่4 ประการดังกล่าวแล้วนี้โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นไม่ถึงแล้วโดยฐานะไม่บรรลุแล้วไม่บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลคหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใดถึงความหมดสิ้นไปโดยกรรมในหน้าที่4 ประการดังกล่าวแล้วนี้โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นถึงแล้วโดยฐานะ
บรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผลการใช้สอยโภคทรัพย์โดยไม่สูญเปล่ามหาราชสัพพบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้วย่อมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำทำมิตรอมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำย่อมตั้งไว้ซึ่งทักขินาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นทักขินามีผลเลิศในเบื้องบนเป็นฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโดยชอบอยู่อย่างนี้พระราชาก็ไม่ริบโภคทรัพย์เหล่านั้นไปได้โจรก็ไม่นำไปได้ไฟก็ไม่ไหม้ได้น้ำก็ไม่พัดไปได้ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้มหาราชโภคทรัพย์เหล่านั้นอันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่ามหาราชเปรียบเหมือนในที่ไม่ไกลจากบ้านหรือนิคมมีสระโบกขรณีมีน้ำใสเย็นน่าดื่มสะอาดมีท่าขึ้นลงดีน่ารื่นรมคนเขาขนน้ำนั้นไปบ้างดื่มบ้างอาบบ้างทำตามต้องการบ้างมหาราชน้ำนั้นอันเขาบริโภคใช้สอยอยู่โดยชอบอย่างนี้ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่านี้ฉันใดมหาราชสัพพบุรุษได้โภคทรัพย์อันโอฬารแล้วย่อมทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำทำมารดาบิดาให้เป็นสุขอิ่มหนำทำบุตรภรรยาให้เป็นสุขอิ่มหนำทำทาสกรรมกรให้เป็นสุขอิ่มหนำทำมิตรอมาตย์ให้เป็นสุขอิ่มหนำย่อมตั้งไว้ซึ่งทักขินาอันอุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเป็นทักขินามีผลเลิศในเบื้องบนเป็นฝักฝ่ายดีมีสุขเป็นผลตอบแทนเป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์เมื่อเขาบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโดยชอบอยู่อย่างนี้พระราชาก็ไม่ริบโภคทรัพย์เหล่านั้นไปได้โจรก็ไม่นำไปได้ไฟก็ไม่ไหม้ได้น้ำก็ไม่พัดไปได้ทายาทอันไม่เป็นที่รักก็ไม่ยื้อแย่งไปได้มหาราชโภคทรัพย์เหล่านั้นอันเขาบริโภคอยู่โดยชอบอย่างนี้ย่อมถึงซึ่งการได้บริโภคใช้สอยโดยไม่สูญเปล่าฉันนั้นเหมือนกัน